สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับสู่ Ideal Group Channel อย่างเช่นเคยนะคะวันนี้ติ้วก็มีข่าวสารที่จะมาบอกท่านผู้ชมทุกท่านค่ะซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาทางครม.ได้ออกมาตรการส่งเสริมผู้ลงทุนผลิตรถยนต์ไฟฟ้าค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเมื่อวันที่ 7 มีนาคมปี 2566 ที่ผ่านมานายอนุชา บูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองแถลงมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัฐากรว่าด้วยการยกเว้นเงินได้นิติบุคคลสำหรับเงินอุดหนุนตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าและประเภทรถยนต์และรถจักรยานยนต์ค่ะซึ่งเป็นการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลให้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลสำหรับเงินได้ที่ได้รับเป็นเงินอุดหนุนจากรัฐตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นเงินได้ที่ได้รับการยกเว้นโดยไม่ต้องนำมาคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะทั้งนี้จะช่วยสนับสนุนให้ราคาของรถยนต์และรถจักรยานยนต์แบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลดลงส่งผลให้ผู้บริโภคเกิดความต้องการซื้อยานยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาถูกลงซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการมีความมั่นใจในการลงทุนและเป็นการสร้างแรงจูงใจให้มีการผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์แบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะสาระสำคัญนะคะของร่างพระราชกฤษฎีกาผู้ได้รับสิทธิประโยชน์บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ได้รับเป็นเงินอุดหนุนจากรัฐตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าสิทธิประโยชน์ก็คือยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลให้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ได้รับเป็นเงินอุดหนุนจากรัฐตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์และรถจักรยานยนต์สำหรับรอบระยะเวลาบัญชีที่ได้ใช้สิทธินั้นมีเงื่อนไขคือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กรมสรรพสานมิตประกาศกำหนดอาทิเช่นเป็นผู้ประกอบอุตสาหกรรมที่มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ในเขตปลอดอากรเขตประกอบการเสรีเป็นผู้นำเข้าที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเป็นต้นหากบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ได้ใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลและต่อมาไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามที่กรมสรรพสานมิตประกาศกำหนดบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนั้นจะต้องนำเงินได้ที่ได้ใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลไปแล้วไปรวมเป็นรายได้ในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในรอบระยะเวลาบัญชีที่ได้ใช้สิทธินั้นค่ะทั้งนี้นะคะตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีกรมสรรพสานมิตประกาศกำหนดวันที่มีผลบังคับใช้ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษากระทรวงการคลังรายงานว่ามาตรการนี้ไม่อยู่ในปริมาณการรายได้ประจำปีงบประมาณแต่ได้ปริมาณการจากการจ่ายเงินอุดหนุนตามมาตรการดังกล่าวตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 ถึง 2568 เป็นจำนวน 43,000 ล้านบาทคิดเป็นรายได้ภาษีเงินได้นิติบุคคลที่จะสูญเสียประมาณ 8,600 ล้านบาทค่ะแต่จะเป็นการสนับสนุนให้มีความต้องการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าและทำให้มีการลงทุนในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศเพิ่มขึ้นรวมทั้งจะทำให้มีการจ้างงานและการพัฒนาฝีมือแรงงานในอุตสาหกรรมดังกล่าวเพิ่มขึ้นด้วยค่ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเอกสารเพิ่มเติมนะคะเราได้แปะลิงก์ไว้ทางใต้ description ตรงนี้เลยค่ะสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ